ไปปืนใช้ป้องกันตัวในบ้านได้เท่านั้นใช่หรือไม่ท่านนายกรัฐมนตรีตอบคำถามนี้นะครับท่านตอบแค่ไม่กี่ประโยคแค่นั้นแหละคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บางคนใช้คำว่าด่าสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับท่านตอบว่าอะไรฟังครับป้องกันตัวในบ้านจริงๆก็ไม่ได้ก็คุณลองยิงโจรในบ้านนะคุณก็ผิดอยู่ดีอะกฎหมายไม่ได้คุ้มครองตรงนั้นอันนั้นที่ผ่านมาเป็นไงไม่รู้อะแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ของที่ดีอะมันเป็นใครมีอยู่ใกล้ตัวก็คิดว่าตัวเองมีอะไรมีกำลังเหนือคนอื่นเขากระแสร้อนแรงที่สุดณตอนนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินนะครับบอกว่าต่อไปปืนใช้ป้องกันตัวในบ้านได้เท่านั้นใช่หรือไม่ท่านนายกอนุทินตอบคำถามนี้นะครับท่านตอบแค่ไม่กี่ประโยคแค่นั้นแหละคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บางคนใช้คำว่าด่าสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับท่านตอบว่าอะไรฟังครับป้องกันตัวในบ้านจริงๆก็ไม่ได้ก็คุณลองยิงโจรในบ้านนะคุณก็ผิดอยู่ดีอะกฎหมายไม่ได้คุ้มครองตรงนั้นอันนั้นที่ผ่านมาเป็นไงไม่รู้อะแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ของที่ดีอะมันเป็นใครมีอยู่ใกล้ตัวก็คิดว่าตัวเองมีอะไรมีกำลังเหนือคนอื่นเขาถ้าเกิดมีเหตุที่ต้องกดดันมีเหตุบันดาลโทสะขึ้นมาก็จะทำในสิ่งที่แต่ถ้าสุดท้ายใครเดือดร้อนก็ตัวเองก็เดือดร้อนอีกใช่ไหมฮะแล้วก็ไปทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนด้วยทำให้ถูกใจคนทั้งหมดไม่ได้แต่ว่าต้องทำให้เกิดความปลอดภัยประโยคที่ว่ายิงโจรในบ้านก็ผิดตรงนี้แหละครับออกมาจากปากท่านนายกอย่างที่ผมบอกก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะคือถ้าฟังท่านพูดและอาจจะต้องให้ท่านขยายความเพิ่มเติมนะเพราะมันก็ถามว่ามันมีทั้งมุมมองที่บอกอ๋อเข้าใจท่านนายกพูดอย่างนี้เพราะอะไรแต่ท่านไม่ได้ขยายความเพิ่มเติมไงท่านสุประชัยใจสมุทรก็เลยมาขยายความเพิ่มเติมนะครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าวงการเกือบทุกวงการออกมาถล่มท่านนายกในประเด็นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทนายความอินฟลูเอนเซอร์จนถึงนักการเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับยกตัวอย่างสั้นๆทนายเกิดผลเกิดผลแก้วเกิดท่านโพสต์ดุเดือดเลยบอกว่ายิงโจรในบ้านก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนความรู้รอบตัวไม่มีในหัวเลยส่วนคุณสาธิตวงศ์หนองเตยท่านสสของพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ว่านายกบอกโจรขึ้นบ้านยิงไม่ได้ให้ทำไงครับกราบโจรเหรอครับส่วนอาจารย์ตรินพลรักษานะฮะนักวิชาการและนักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยานะฮะนี่อาจารย์ตรินนะครับโพสต์บอกว่าเพิ่งถึงบ้านได้มีเวลาดูข่าวตอนนี้นั่งอึ้งอยู่นายกบอกว่ายิงโจรในบ้านก็ไม่ได้งงครับก่อนที่จะไปที่คุณตู่จตุพรนะคุณวิโรจน์เอาประเด็นนี้ก่อนเลยผมเห็นคุณโพสต์เรื่องปืนเกี่ยวกับเรื่องของปืนเนี่ยที่เป็นประเด็นร้อนแรงเลยยาวเหยียดนั้นผมเข้าไปอ่านนะปรากฏว่าคุณไล่ตั้งแต่อดีตการเลยแหละฮะว่าในยุคปีพศนี้มีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านนี้เพิ่มใบอนุญาตการขายปืนอะไรยังไงคุณอธิบายเพิ่มความตั้งใจคืออะไรคืออย่างนี้ฮะคือในเมื่อตอนนี้ท่านนายกเนี่ยใส่ใจปัญหาเรื่องปืนใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าท่านนายกเนี่ยต้องรู้ที่มาที่ไปซะก่อนที่ท่านบอกว่าปืนเนี่ยมันเต็มไปหมดเนี่ยแต่เดิมเนี่ยนะครับก่อนปี2535เนี่ยอยู่ดีถ้าเกิดคุณตินจะทำร้านค้าปืนเนี่ยไม่ได้อยู่ดีก็จะเปิดร้านขายก็ได้ก็ต้องไปเอาใบอนุญาตขายปืนเนี่ยนะครับที่เรียกว่าใบป .5 มาก่อนซึ่งก่อนปี35เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก300กว่าใบแต่พอในปี2552นะครับก็มีการออกคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยขึ้นมายกเลิกคำสั่งเดิมที่บอกว่าฉันจะคุมกำเนิดมันเนี่ยไอ้ใบป .5 เนี่ยให้มีอยู่แค่300ใบเนี่ยแล้วก็ยกเลิกการคุมกำเนิดมันคือแล้วก็มีการอนุมัติใบอนุญาตจำหน่ายปืนเพิ่มในปี2552แสดงว่าเอางี้สรุปก็คือปี35มีแค่300กว่าใบเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็แล้วแต่มันมีมากกว่านี้ไม่ได้ละ300กว่าใบที่ขายปืนได้ซึ่งแต่ละใบก็จะมีโควต้าในการนำเข้ามาขายก็แล้วโอเคแต่พอเข้าปี52บอกเฮ้ยไอ้โควต้าเนี้ยยกเลิกมันซะก็ท่านรัฐมนตรีณขณะนั้นก็คือคุณชวรัตน์ชาญวีรกูลก็คือคุณพ่อของคุณอนุทินนั่นแหละเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็ออกคำสั่งใหม่นะก็คำสั่งที่502คำสั่งที่289/2552คราวนี้ก็ใบอนุญาตก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับประมาณสัก500ใบได้ครับนะก็ร้านค้าอาวุธปืนก็เลยมีเพิ่มขึ้นก็ต้องถามว่าร้านค้าอาวุธปืนที่มีเพิ่มขึ้นเนี่ยจาก300กว่าใบอนุญาตเป็น500ใบอนุญาตเนี่ยก็ต้องมาจากดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในยุคนั้นก็คือคุณชวรัตน์ชาญวีรกูลและถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยโดยคุณเฉลิม
คุณวิโรจน์กำลังสื่อว่าพอร้านขายปืนมันเยอะขึ้นจำนวนปืนที่มันหลั่งไหลออกมาเข้าสู่สังคมก็เยอะขึ้น แต่อย่างนี้ครับปัญหาเรื่องนี้มันซับซ้อนมาก ถ้าเราพูดถึงเรื่องของใบอนุญาตป .5 หรือว่าร้านค้าอาวุธปืนเนี่ยแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรม เพราะว่าปืนที่เป็นปัญหาอยู่ในทุกวันนี้มันคือปืนเถื่อนครับถือปืนดัดแปลง โอเค ซึ่ง 84.7%เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 69 เนี่ยคดีอาชญากรรมที่มีปืนเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย 84%หรือประมาณสัก 140,000 กว่าคดีเนี่ยนะครับมาจากปืนเถื่อน ปืนถูกกฎหมายเนี่ยที่มีทะเบียนถูกต้องเนี่ยประมาณแค่ 7,000 เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยผมย้ำตรงนี้นิดนึงว่า ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องปืนต้องไปโฟกัสที่ปืนเถื่อน ครับ หรือปืนดัดแปลง หรือการเอาแบงก์กันนะครับมาเปลี่ยนลำกล้อง แล้วก็ใช้ยิงเหมือนปืนจริงได้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีหรือคุณอนุทินในฐานะที่เป็นนายกและทั้งมทหนึ่งเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้เลย ปรากฏว่าจะไปเข้มงวดนะครับจัดการกับคนที่ถือครองปืนถูกกฎหมาย ตรงนั้นผมก็ไม่ได้หมายความว่าจะถือปืนถูกกฎหมายยังไงก็ได้นะไอ้ตรงนั้นก็ต้องคุมเข้ม แต่สุดจริตชนก็ต้องคุมเข้มอีกแบบ แต่การปราบปรามมันต้องไปใช้กับคนที่ถือครองปืนเถื่อนปืนผิดกฎหมายถูกไหมถ้าเกิดบอกว่าปืนถูกกฎหมายการต่อใบอนุญาตจะต้องมาตรวจสุขภาพจิต ครับ ทุกๆกี่ปี ครับ หรือการที่จะขอซื้อปืนต้องขอใบอนุญาตป .3 เขาเรียกป .3 นะครับนะฮะแล้วก็ครอบครองปืนเขาเรียกป .4 อาจจะต้องมีการตรวจสุขภาวะทางจิตอย่างเงี้ยเข้มงวดขึ้นจากจิตแพทย์ผมก็เห็นด้วย แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหตอนนี้โฟกัสไปที่การจัดการกับผู้ถือครองปืนโดยสุจริตอ่ะดังนั้นเนี่ยที่บอกว่านักการเมืองคนไหนข้าราชการคนไหนถือครองปืน แล้วก็ไปโฟกัสกันผมว่าผิดจุดผิดจุดจริง เดี๋ยว ๆ วันนี้เราต้องโฟกัสที่ปืนเถื่อนเป็นหลัก เดี๋ยวจะไล่กันนะครับว่าแต่ละท่านนะมีปืนที่เขาทำข้อมูลออกมานะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้น คุณตู่จตุพรฟังคุณวิโรจน์พูดในประเด็นนี้นะปืนเถื่อนแน่นอนแหละเป็นปัญหาสำคัญ แต่ในแง่ของการเมืองคำที่หลุดออกมาจากปากท่านนายก ผมถามพี่ตู่จริงๆฮะว่าพี่ตู่มองแล้วเฮ้ยนี่คือหลุดปากแล้วไม่รู้กฎหมายจริง ๆ หรือว่า คือความที่ต้องแถลงหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับทำให้รายละเอียดมันขาดตอนไป เพราะว่านี่นะครับผมเนี่ยเวลาตำรวจวิสามันฆาตกรรม ครับ เพื่อนเพื่อนพ้องเยอะแยะกันไปหมดอะก็ต้องไปขึ้นศาลเช่นเดียวกันศาลก็ต้องไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพกรณีความตายที่เกิดผิดธรรมชาติ ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปขึ้นศาลที่ไปวิสามันโจรเนี่ยว่าเนี่ยนะครับว่าโจรเนี่ยพยายามยิงต่อสู้ตำรวจเนี่ยนะครับก็ยิงป้องกันตน แล้วก็ถ้าศาลเห็นเป็นอย่างนั้นก็ยกฟ้องทุกคดีไม่ใช่ว่าไปวิสามันโจรแล้วจะรอด ในกรณีโจรขึ้นบ้านก็เช่นเดียวกันศาลก็ต้องมีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุของการตายนะครับถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับทำเพื่อป้องกันตนไม่เกินเหตุไม่เกินอันสมควรนะครับศาลก็ยกฟ้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าโจรบุกเข้ามาในบ้านหรือใครเข้ามาในบ้านแล้วยิงตูมเข้าให้เนี่ยจะไม่ถูกดำเนินคดี ขึ้นศาลทุกกรณีและถ้าเห็นว่าเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ ก็ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้น แสดงว่าสิ่งที่ทานนายกพูดก็ไม่ได้ผิดสักทีเดียว ใช่หรือไม่ฮะ แต่ว่าในวันที่คนมันหูอื้อกันทั้งนั้นเนี่ย โอ้โหน คือทุกเรื่องเนี่ยคือหมายความว่า อ่า นะครับทุกเรื่องเวลาทุกคนมีสมาธิอันสั้นกันทั้งสิ้นอ่ะ อ่าฮะ พร้อมจะฟาดฟันกันทั้งหมด แล้วนายกดูสภาพตอนพูดเนี่ยนะครับ ก็แววตาเหนื่อยกันเต็มทีแล้วนะครับทีนี้พออธิบายที่ไม่ขาด คือถ้าอธิบายมุมแบบที่ผมได้พูดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าโจรขึ้นบ้านแล้วจะไม่ต้องพนมมือนะครับ แต่ว่าก็ต้องรู้เหมือนกันว่าถ้าโจรไม่มีอาวุธเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการที่จะมาทำร้ายหลังจากการนำสืบแล้วก็ไปยิงตายนั้นก็เป็นความผิดของเจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโดยพฤติการก็เป็นว่าตามข้อเท็จจริงในแต่ละกรณีกันไป ก็อย่างที่ผมบอกว่าขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามันน่ะก็ยังจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาขึ้นศาลเหมือนกัน งั้นผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมฮะ ต่อให้จะเป็นตำรวจวิสามันผู้ต้องหาหรือวิสามันโจรวิสามันคนร้าย ถูกต้อง ต้องถูกตั้งข้อหาก่อน ถูกต้อง แล้วค่อยไปพิสูจน์ในชั้นศาล ถูกต้อง เช่นเดียวกันเจ้าของบ้าน ถ้าโจรเข้ามาปุ๊บคุณยิงป้องกันทรัพย์สินป้องกันชีวิตของคุณ คุณก็ต้องถูกตั้งข้อหาก่อน ถูกต้อง แล้วไปพิสูจน์ในศาล ใช่ ศาลเป็นคนดูหลักฐานทั้ ว่าง หมด เป็นการป้องกันตัวเอง
เกินกว่าเหตุหรือไม่ เกินกว่าเหตุหรือไม่ ถ้าเกินกว่าเหตุคุณก็ผิด คุณก็ผิดถ้าไม่เกินกว่าเหตุก็รอดไป ก็ยก ก็เป็นอย่างนั้นเพื่อไม่เกิดการใช้ดุลพินิจในการฆ่า โอ ค เคน พร่ำเพรื่อ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้พูดที่จะไป ไม่ บอก อันนี้ ช่วยท่านนายกนะ โดยหลัก แต่บอกว่า โดยหลัก มันเป็น ที่ อย่าง ป นี้ ฏิบัติกันมา โอเคคุณ คืออย่างนี้เอาง่าย เสริมนิดเดียว ๆถ้าเกิดท่านนายกพูดว่าเป็นภาระทางคดีอะจบ แต่ทางนายกบอกผิดไง คือมันเป็นภาระทางคดีแน่ๆ เพราะว่าสุดท้ายศาลก็ต้องมาพิสูจน์ใช่ไหมว่า ยิงที่ไหน สภาวะแวดล้อมระหว่างยิงเป็นยังไง ยิงไปกี่นัด ยิงในจังหวะที่โจรอากับกริยาเป็นอย่างไร เช่นกำลังจะหนีกับโจรปีนเข้าแล้วยิงกับโจรกำลังจะหนีแล้วยิงก็ มัน ผล ต่างกัน แห่งคดีก็ต่างกันนะ หรือยิงกี่นัดนี่ก็ต่างกันตำแหน่งที่ถูกยิงก็ต่างกัน แต่ที่แน่ๆคือเป็นภาระทางคดีแน่นอน ซึ่งท่านนายกควรจะพูดประโยคนี้ ใช่ มาก คุณ มากกว่าที่จะบอกว่า ผิด เพราะจริงๆโอเค คุณจะถูกตั้งข้อหาก่อนแหละ แต่คุณต้องไปสู้ ไม่ได้แปลว่าพอคุณสู้ไปแล้วจะผิดถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง คุณก็มีโอกาสที่จะหลุดจากคดีไป ถูกต้องแต่ว่าถ้าผลลัพธ์มันเป็นคนละอย่างคือศาลเนี่ยคือกฎหมายก็ป้องกันนะในกรณีที่ทำเกินกว่าเหตุอันสมควรที่ถูกหยิบยกมาเป็นข้ออ้าง ไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปวิสามันปรากฏว่าในมือของโจรไม่มีปืนเลย โอเค เห็นไหมไอ้กฎหมายก็ไม่ให้การคุ้มครอง โอเค ในกรณีเจ้าของบ้านก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าป้องกันตนนะครับสมควรแก่เหตุก็ไม่มีปัญหาอะไร งั้นผม ก็ยกฟ้องทุกกรณี งั้นผมขอกลับมาที่คุณตู่บอกว่าผมถามว่าตกลงท่านนายกเนี่ยคือไม่รู้กฎหมายหรือว่าขยายความไม่ชัดเจน หรือว่าเมาหมัด คุณตู่บอกกำลังจะเมากันเรื่องหลายๆเรื่องใช่ไห ค ม วามที่ว่าคือรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีคนที่ไปขึงเรื่องอะคือในแต่ละ โอเค เรื่องเนี่ยนะครับนายกต้องมาพูดเองทั้งหมด และเมื่อพูดแล้วมีปัญหามีคนมาตามหลัง ต้องมาอธิบาย แทนที่ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับจะโดยโฆษกรัฐบาล หรือจะเป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอธิบายแบบคนเข้าใจ ครับ แล้ว แล้วก็นายกเนี่ยค่อยมาพูดนะครับในแต่ละประเด็น เราต้องเข้าใจว่าเวลาเนี่ยครับมาถึงกองทัพผู้สื่อข่าวเนี่ยซึ่งเขาก็ถามแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อเจอหลากหลายเรื่องราว นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนี่ทุกเรื่องนะเหมือนประเดประดังเวลาจะอธิบายความไม่ครบเนี่ย ครับ มันก็เป็นปัญหา ผมว่าถ้าเขายังไม่สามารถจัดระบบการสื่อสารได้เนี่ยเขาจะมีปัญหานะคือกว่าจะมาถึงตัวเองนั้นมันต้องมีคนขึงเรื่องให้เห็นได้แล้ว เอาง่ายๆเหมือนมีคนกรองมาแบบจนสุดท้ายด่านสุด ก ท้าย รองมาแล้วอธิบายนะครับตามลำดับอยู่แล้ว จนกระทั่งนายกเนี่ยนะครับพูดให้มาปิดเกม แต่ว่านี่ทั้งเปิดเนี่ยนะครับทั้งเปิดทั้งปิดภายใต้คนคนเดียวกัน แล้วธรรมชาติคนมันรับแต่ละเรื่องเนี่ย เมาอะ สารพัดอะมันก็เป็นธรรมชาติ คุณวิโรจน์เห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหมฮะว่าท่านนายกกำลังเมาหมัดใน เมื่อ หลาย กี้ ๆเรื่อง ที่เปิดคลิปท่านนายกใช่ไหมฮะ อ่าฮะ ผมว่าไม่ได้มองที่ท่านนายกอะเพราะผมเคยดูแล้ว มองใครฮะ ผมดูคุณพลาดอนดูอากับกริยาคุณพลาดอนสิ คุณแบทนี่นะฮะ คุณแบทเนี่ยตอนที่นายกพูดปั๊บเนี่ยผมเห็นเลยว่าคุณแบทนี่รู้ทันทีว่าแย่ละ อ้าวมองงั้นเหรอวิเคราะห์งั้นเหรอฮะ ผมวิเคราะห์นะ แต่ว่าผมก็เหมือนรู้ละเนี่ยฮะเหมือนโอ้ยเหนื่อยละนะครับผมเดานะ อ่าฮะ ว่าเหนื่อยละเพราะว่าคุณแบทเองก็เป็นคนที่มีทักษะในการให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดกันก็จะรู้แหละว่าโอ้ถ้าสัมภาษณ์แบบนี้ถ้าจะแย่ละ โอ้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ